นี้จะมาทำข้าวผัดกุ้งนะคะข้าวผัดกุ้งนี้จะทำประมาณกิน4 คนนะคะอันดับแรกเรามาเทน้ำมันก่อนนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยไข่ค่ะไข่ใช้ประมาณ2 ฟองนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไข่จะสุกตามด้วยแครอทหัวหอมใหญ่ค่ะอาหารเพื่อสุขภาพนะคะตามด้วยกุ้งค่ะกุ้งจะซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยนะคะตามด้วยข้าวเปล่าค่ะเทไปเลยนะคะเทให้หมดอันนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะเกลือค่ะข้าวผัดนี้จะไม่ใส่น้ำปลานะคะจะใส่เกลือแทนค่ะแล้วก็ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ
ผงปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะคราวนี้ก็ผัดให้เข้ากันและต้นหอมซอยนะคะต้นหอมซอยนี่จะเอาไว้โรยหน้านะคะคราวนี้เราก็มาตกแต่งใส่จานนะคะจัดแบบสวยๆนะคะคราวนี้เราก็มาเทเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้งค่ะสวยแล้วก็ตามด้วยไข่ดาวค่ะแค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยตักใส่จานได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย